สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนเมื่อนี้สิพาพี่น้องมาเบิงตลาดโคกหนองนาพัฒนาชุมชนที่ว่าการอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดโดยผู้เลื่อนต้นแบบโคกหนองนาพัฒนาชุมชนนางบุญยรัตน์เบญจปัญญาวงศ์นะครับที่เพิ่นได้นำสินค้ามาขายเป็นสินค้าปลอดสารพิษนะครับผมเดี๋ยวก็จะพาพี่น้องมาเมืองว่าเพิ่นนำผักเลี้ยงมาขายแน่นะครับก็จะมีผักบุ้งแก้วนะครับมีผักขั้นจองมีผักกระแยงนะครับมีผักหอมเปรย์มีข่ามีตะไคร้นะครับมีดอกผักขั้นจองมีใบโหระพานะครับมีมะเขือขึ้นก็มีมะเขือเปอกก็มีนะครับมะเขือเทศมะแข้งนะครับปีกล้วยโอ้มีหอยจูบน้ำหอยจูบตัวใหญ่ๆนะครับเนาะมีมะพร้าวมีฝักทองเดี๋ยวมาฟังนี่นะครับก็จะมีบวบมีหน่อไม้นะครับตอนนี้หน่อไม้กำลังออกหลายนะครับก็ได้นำมาแปรรูปนะครับเอามาแปรรูปเป็นหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะครับมีบักเอือใหญ่เป็นตะมันมีไข่เค็มนี่เป็นซื้อของแม่บุญยรัตน์นะครับผมเฮ็ดเองนะครับเนาะก็นำมาสั่งรายได้ให้ครัวเรือนนะครับมื้อนี้นะครับขอขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนที่ให้การสนับสนุนและติดตามคลิปมาโดยตลอดขอบคุณครับ